ริงๆกลัวพี่บ้างคือถ้าเกิดอยู่ต่อหน้ามันอะจะไม่ค่อยกล้าพูดเพราะว่าจริงเหรอมันก็จะเถียงเราได้แล้วเรามีเก็บกดไหมบางทีเราก็แบบพอเราเป็นน้องอะเรา30กูก็ยังเป็นน้อง40กูก็ยังเป็นน้องแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ใครบังคับเขาไม่ได้โทษนะมึงให้พิธีกรถามก่อนไหมนี่ไงดีมถามไงว่าไอ้ยังไงบ้างรายการนี้เหมือนสร้างมาเพื่อเรานะมึงว่าไม่ใช่เรามึงขอโทษนะของมึงกูอันนี้พูดแก้ไม่ไหวถ้าต้องมีอีกฝ่ายเป็นแฟนคิดว่าต้องแก้นิสัยอะไรกันมากที่สุดไม่ได้จีบคนแบบนี้อยู่แล้วถามกูด้วยค่ะกูก็ไม่เอามึงกูต้องเอามึงเป็นแฟนได้ยังไงมันก็มีทั้งดีบ้างและไม่ดีบ้างเรื่องมาจัดการแล้วไม่ดีมึงพูดถึงกูเก่งมากกูก็พูดไปไงเดี๋ยวกูร้องไห้ไงคาราซังขึ้นรถมาจะพาไปเคลียร์บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะมีความเคลียร์กันได้เยอะแล้วก็จะรักกันกลมเกลียวกว่าเดิมคือชาวเน็ตรู้อยู่แล้วเราว่าพวกคุณรักกันแต่ว่าคุณก็เป็นคู่กัดกันที่แบบสุดๆเหมือนกันโบภรรยาพี่นินสวยไหมคนที่เขาจบออกไปจากรายการนี้คือเขารักกันหรือเขาทะเลาะกันเขารักจริงป้ามีคนร้องไห้ปะยังไม่มีแต่วันนี้อาจจะเป็นเทปแรกก็ได้เป็นที่จดจำเอาซะหน่อยดิเพราะเราเป็นคนเซนซิทีฟใช่ไหมเป็นคนแคร์คนอื่นมากแต่คนถ้าเกิดว่าแจ้อยู่ตรงนี้มันก็จะคานแล้วแต่ว่าอันนี้อยู่คนเดียวเราจะมีสิทธิ์พูดก่อนอันนี้ที่พูดมามันได้ยินปะไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะคือเป็นคนแคร์คนอื่นเป็นคนแคร์ว่าแบบอุ้ยเขาจะโอเคปะวะหรือเขาจะรู้สึกกับคำพูดแล้วเพราะว่าแต่ก่อนต้องบอกก่อนเป็นคนพูดไม่คิดเราคือมีบทเรียนมาแล้วบางทีเราเพิ่งมารู้ที่หลังว่าอุ้ยคนนั้นเขาไม่โอเคตรงนี้ตรงนั้นแล้วเราเลยรู้สึกว่าโอ้บางทีอ่ะเราลองมาฟังคำพูดตัวเองออกมันแรงนี่หว่าก็เลยปรับตั้งแต่เด็กๆเพราะเด็กๆจะเป็นคนพูดไม่คิดแต่ตอนเนี้ยปรับแล้วก็เลยจะเป็นคนคิดเยอะมากก็เลยแคร์คนอื่นเยอะตอนนี้รู้สึกว่าคิดเยอะอันนี้คือเราและถ้าพี่เจบิวอะคำจำกัดความสิคำจำกัดความของคนนี้เป็นคนปากร้ายจริงๆอ่ะใจมันอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่มันก็จะเป็นคนปากร้ายคือด้วยความที่เขาอ่ะเป็นพี่เรามาตลอดคือเราก็จะไม่ค่อยฟีดแบ็กอะไรเขาเยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นน้องไงเราก็จะแบบไม่ค่อยกล้าฟีดแบ็กอันนี้ไม่ได้ยินปะไม่ได้ยินโอเคไม่ได้จริงแบบหรือจริงกลัวพี่ปะคือถ้าเกิดอยู่ต่อหน้ามันอะจะไม่ค่อยกล้าพูดเพราะว่าจริงเหรอมันก็จะเถียงเราได้แล้วสุดท้ายเราจะเป็นคนยอมเพราะเราเป็นน้องไงแสดงว่าเวลาคุณเถียงกันเนี่ยคุณแพ้หรอมันไม่ใช่เราแพ้คือเราจะไปต่อก็ได้แต่เรารู้สึกว่าถ้าไปต่อแล้วสถานการณ์ไม่ดีอะไปที่คุณดีกว่าจบที่เราได้ไม่เป็นไรเชื่อช่างมันพูดไปเรียกว่าเรายอมก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาทะเลาะกันอะมันไม่มีใครผิดใครถูกคือถ้าเกิดมันถูกอะมันก็จะง่ายมากเพราะเราก็จะไม่เถียงไงเราก็จะยอมแต่ถ้าเกิดมันเป็นในกรณีที่ว่าเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราไม่ผิดเราไม่มีขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่สิ่งที่มึงคิดอาจจะผิดนะเพราะกูคิดแบบนี้กูเลยไม่ได้ตั้งใจที่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยเข้าใจแต่เขาก็จะรู้สึกว่าถ้ามึงผิดมึงก็แค่ขอโทษก็จบมันคนละมุมมันคนละมุมแล้วเรามีเก็บกดไหมมีเก็บกดไหมบางทีเราก็แบบพอเราเป็นน้องอ่ะเรา30กูก็ยังเป็นน้อง40กูก็ยังเป็นน้องเธอจะเป็นน้องตลอดไปมันจะเป็นน้องตลอดไปวันนี้มันเป็นโอกาสนะมันจะเป็นที่ทำให้เธอได้เคลียร์กันจริงๆโชคให้เธอได้ระบายความในใจไม่อะไรแต่จะขอวัดก่อนว่าการเป็นพี่น้องกันมากี่ปีวะโอ้โห28 ปีพี่น้อง28 ปีคุณรู้หรือไม่ว่าถ้าคำนี้เป็นคำที่พี่คุณพูดไหมในสถานการณ์แบบนี้วัดเลยวัดช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1คนและแขกรับเชิญอีก1คนลองเผยฟีดปากกันคนละ1ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเราข้อแรกสถานการณ์คือโจทย์แรกนะคะถ้าคุณเอาแต่ใจจนครอบครัวนั้นทนไม่ไหวพี่ของคุณจะพูดคำว่าอะไรกับคุณโลกหมุนรอบตัวเองอะไรไงคุณเหนื่อยแล้วนะรู้เลยอ่ะนั่นก็คือหมุนรอบตัวเองเหรอคือมันชัดเลยใช่มันชัดมากแปลงเสียงไม่แปลงยังไงก็รู้เพราะว่าคำนี้มันพูดตลอดโลกหมุนรอบมึงเหรอโอเคข้อที่2ถ้าสมมติว่าคุณโวยวายเสียงดังพูดคำหยาบจนทนไม่ไหวเขาจะด่าคุณว่าอะไรหูอื้อหมดแล้วคนหรือเสียงลำโพง
อันแรกหูอื้อหมดแล้ว ยังไงก็เป็นแจ้มันไม่เคยด่าคำว่าหูอื้อหมดแล้วแต่รู้สึกว่าคนหรือเสียงลำโพงอันเนี้ยมันไม่ใช่จริตของแจ้ที่จะพูดอ่ะมันไม่ใช่จริตของมันอ่ะ คืออาจจะไม่ใช่คำนั้นแน่ๆแต่ว่าอีกคนน่ะไม่ใช่ อีกคนไม่ใช่แน่ๆมันไม่การพูดจังหวะไม่ใช่แบบเนี้ย โอเค มา มา งั้นข้อสุดท้าย คุณพูดว่าคุณจะลดน้ำหนัก แต่คุณทำไม่ได้สักที พูดอยู่นั่น แต่ก็ล้มเหลวตลอด โอเค จะด่าว่าอะไร ถามหรือด่าวะ ไม่ต้องลดหรอกน้ำหนักอะลดกันพูดว่าลดน้ำหนักดีกว่า กูตอบเลยได้ไหม พูดไปเรื่อย คนแรก จังหวะยังไงก็ใช่อ่ะ เอางี้เฉลยเลยแล้วก็ถูกทุกข้อ ใช่ยังไงก็ถูกเลยจ้ะ อย่าว่ากันอย่างนี้เชิญเจเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ let's go อุ๊ยมันจะขึ้นมาถูกไหมอ่ะ มาค่ะยินดีต้อนรับเจ๊บิวแวะค่ะ คือเธอปกติอ่ะมันจะต้องมีการเฉลยในรถใช่ป่ะ แต่ว่าวันเนี้ยเฉลยเลยว่าถูกทุกข้อ ยังไงก็รู้ เพราะไอ้โบตอบเร็วมาก แล้วก็วิธีพูดพี่เป็นคนพูดคาแรคเตอร์ชัดเลย มึงเป็นคนพูดที่เจ็บบงการให้เขาพูดด้วยนะ จริงปะ ขาหลอก ไม่ได้เลยเพราะว่าจังหวะไม่ใช่จังหวะเป็นคนดี จังหวะเป็นคนดีของมึงอะมันจะทิ้งจังหวะแบบ ใช่คือมันจะมีลูกแบบลูกให้เจ็บอ่ะ ดีมเอาใหม่ขาดอินเนอร์ มันไม่ถึง มันไม่ถึง เราเลยรู้เลยแล้วเขาพูดประโยคนี้กับเราบ่อยไหม บ่อยไอ้แต่โรคหมุนโรคเต็งเนี่ยบ่อยเพราะว่าฉายาเนี่ย โบศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยก็ประจำมัน ทำไมถึงทำคนอื่นได้คนอื่นทำตัวเองไม่ได้ เพราะโบคือศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ แล้วทำไมถึงไม่ขอโทษคนอื่นบ้าง ขอโทษไม่ได้ค่ะเพราะโบไม่ผิด อ้าวแล้วถ้าวันหนึงไม่เหลือใครจะโทษตัวเองไหม ไม่โทษเพราะว่าคนอื่นออกไปเอง เรื่องจริงปะ ตอนแรกอะคิดว่าคอนเทนต์เว้ยพอใช้ชีวิตกับมันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นอะมันเป็นศูนย์กลางจริงๆนะ เพราะมึงเชื่อแบบนั้น คือด้วยความที่แจ้มันเชื่อไปแล้วว่า เราเป็นอย่างนั้น แบบนั้น ทุกอย่างมันจะโยงเข้าศูนย์กลางหมด ถูกต้อง แต่ทุกคนก็เป็นศูนย์กลางจักรวาลค่ะ ชีวิตคือของเราค่ะ ใช่ เออ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ใครบังคับเขาไม่ได้ ถ้าเขามีฟิลเขาจะทำถ้าเขาไม่มีฟิลเขาก็คือจะไม่ทำ โทษนะมึงให้พิธีกรถามก่อนไหม นี่ไงดีมถามไงว่าไอ้ยังไงบ้างรายการนี้เหมือนสร้างมาเพื่อเรานะมึงว่า ไม่ใช่เรามึงไม่ใช่กูด้วย จับมือก่อนว่าจบรายการแล้วไม่ตีกัน เอาสิเอางี้นะมันพูดเต็มที่นะเอาดิมาดิมึงเอาดิ ได้ทุกเรื่องมาดิ ขอโทษนะของมึงกูอันนี้พูดแจ้ไม่ไหว เฮ้ย อีโก้สูงเสียดฟ้า รายการนี้มันบอกกันได้แต่ว่าจริงๆแต่ว่าจริงๆเขาจะทีมรายการเนี้ยมันต้องทำให้คุณเข้าใจกันมากขึ้นนะ ไม่แต่ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าใจมากขึ้น ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง ก่อนเปิดกระดาษฉันอยากรู้ว่า เรื่องที่ทะเลาะกันแรงที่สุด โอ้โห จำได้ปะ คือเรื่องอะไร คือเอาจริงนะหลังๆมาพอโตขึ้นอ่ะไม่ค่อยทะเลาะกับมันละหมายถึงว่าไม่ค่อยทะเลาะที่แรงๆอะจะทะเลาะเล่นมันส่วนใหญ่จะทะเลาะเสร็จแล้วก็กลับมาดีกัน แล้วก็ช่างมัน แต่ว่าเด็กๆอ่ะจะทะเลาะแรงแบบทะเลาะแบบไม่คุยกัน2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย จะเป็นแบบนั้น ใช่ใช่ เจ๊บิวจำได้ไหม ถ้าแรงที่สุดเป็นเรื่องงานแหละ เพราะว่าติดเล่นไงบางที จังหวะไหนวะ แล้ว คนไหนติดเล่นคนไหนติดเล่น นี่ แล้วเธอยอมรับป่ะว่าเธอเล่นเกิน เนี่ยมันจะมีอยู่2 อย่างคือ นี่มันจะมีเสียงมันของมิวสิกไม่คืออยากพูดในมุมเพราะว่าไม่เคยพูดในมุมเนี้ยกับมันเหมือนกัน จริงๆอ่ะเราเป็นคนติดเล่นจริง แต่เราอ่ะจะเป็นคนที่เล่นเพื่อที่เรารู้ว่าในคลิปแบบมันจะมีอะไรตัดเลย เข้าใจ ปะเราคิดแบบนั้นจริงๆเคยคุยกับมันว่ามันบอกว่าถ้ามึงถ่ายตามสคริปต์อะจบ แต่มันจะมีอะไรในหัวเราอะขึ้นมาว่าแบบไอ้เหี้ยทำอย่างนี้ไม่ตลกแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นนอก อันนี้ เราก็จะเล่นนอกบท สมมติว่าเป็นงานลูกค้าใช่ไหมแล้วมันเป็นคลิปติ๊กตอก1 นาที เออ สคริปต์อะแม่งแบบสั้นถ้าตั้งใจจริงๆนะแม่ง5 นาทีเสร็จ มัน อะ แป๊บเดียวเสร็จ แต่สิ่งที่มันทำนะไปกับพี่ชาย ใช่ ทะเลาะกับบิวคือกว่าจะได้ถ่ายอะ2 ชั่วโมง ใช่โอ้โหแบบเป็นคนติดเล่น แต่เนี่ย1เลยนะคิดอยู่ในใจว่าบางทีมันไม่ค่อยได้รวมกัน แล้วเวลามันรวมอะมันจะเละมากเพราะแต่ว่าชอบความเละ ช เพ อบ ราะ ค ว่า วามสนุกสนานนะ ชอบความสนุกสนานแล้วเรารู้ว่าถ่ายตามสคริปต์อะใครจะดูเราคิดแบบนี้ไงเราก็เลยเล่น แต่สิ่งที่มันทำอ่ะเอาออกไม่ได้นะตีกัน ถ้าให้น้องทีมงานของบิวอะขึ้นมาบนรถนะเขาจะระบายความในใจทุกอย่าง มึงก็เอาแค่นี้ก็พอ คำถามแรกไปเปิด ถ้าต้องมีอีกฝ่ายเป็นแฟน คิดว่าต้องแก้นิสัยอะไรกันมากที่สุด โอ้โห ข้อเดียว กูโยนเลย ต้องตอบทั้งคู่ต้องตอบทั้งคู่ ไม่ได้จีบคนแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ได้จีบคนแบบนี้อยู่แล้ว ถามกูด้วยค่ะกูก็ไม่เอามึง กูต้องเอามึงเป็นแฟนได้ยังไง ถ้า
าใครได้โบเป็นแฟนนะ อยากจะถามทุกทีเหมือนกันว่าวันนึงต้องเจออะไรบ้าง โทษนะพี่ธนินทนมึงได้ก็สุดๆแบบกูก็ใช่พี่ธนินอย่างนี้แล้วอะ นั่นคือแบบต้องซื้อพรีเมียมต้องใช้คำนี้ว่าต้องซื้อผู้ชายซื้อพรีเมียมต้องให้ผู้ชายเซตคำตอบเป็นชุดคำตอบว่า ถ้าฉันถามนี้เธอต้องตอบแบบนี้เท่านั้น เฮ้ย แบบนี้แหละจุธีรักเราไหมต้องมีคำตอบแค่ว่ารักคำเดียวเท่านั้น จุธีคิดถึงโบไหมต้องคิดถึงเท่านั้นจุธีเธอรักใครที่สุดต้องโบเท่านั้น ใช่ไม่ตอนแรกๆอะเราไม่ได้เซ็ตคำตอบคือพอไม่เซ็ตแล้วมันเละก็เซ็ตหน่อย เขาตอบน้องรู้น้องทาง คือด้วยความที่สุธีอ้าวเคยมาสัมภาษณ์สุธีเป็นไงอะ ถามหน่อยพี่ก็นำไปแล้วเรามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเราพร้อมไหมเราอันนี้ไม่มีความกดดันนี่คือถามแบบเปิดรู้สึกให้สุธีพูดดีกว่า คำถามอะไรฮะ สุธีเป็นคนซื่อมาก เลยอะ แต่การกระทำให้100%นะ แต่หมายถึงว่านี่ยังเป็นคนจีบไม่เป็นคนจีบผู้ชายนะ แต่ต้องจีบเพราะว่าอะไรถ้าไม่จีบมันไม่เข้าได้เข้าแขนมันไม่ลงล็อกสัก มัน ที ไม่เริ่มสักที แล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบอนาคตว่ามึงจะยังไงต่อวะเดี๋ยวเราจะไม่ชอบ เราไม่ความชัดเจน เราเป็นคนเป๊ะให้เลย แน่นอน งานเอาไงเอาย้ายไหมเอาย้ายถ้าไม่ย้ายเอาอยู่ไหนเอาแล้วจะคบกันยังไงไม่อันนี้ย้ายโอเคคิดให้เลยว่าให้ตอบมาว่าจะเอาอะไร แล้วถ้าแสดงว่าข้อเดียวที่เจบิวจะเลือกว่าจะ ต้องแก้ ให้โบ คือความที่เอาแต่ใจ เอาแต่ใจลดหน่อย เอาแต่ใจต้อง มึงเปิดมาอย่างนี้กูเอาสุดนะบิว คือถ้าอยู่ในรถด้วยกันกับเขาอะสมมติว่านี่คือแฟนเขานี่คือเขาแล้วเราอยู่ข้างหลังนะเราจะได้ยินเขาแบบเธอพูดแบบนี้ไม่ได้นะเธอต้องพูดใหม่เธอต้องตอบแบบนี้ คืออยากฟังอะไรที่ตัวเองอยากฟัง แต่ไม่ได้อยากฟังอะไรที่เขาอยาก พูดจริง แปลว่าสิ่งที่โบจะไม่ได้เลยคือความจริงใจจากผู้ชาย เฮ้ยมึงก็แรงไปจริงๆ ให้ อะ แก้ตัวก่อนนะ พอมันเป็นแบบเนี้ยเราเลยเล่น แต่จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าเกิดว่าใครอยู่กับสุธี100%จะรู้ว่าสีนมันเสมอกันมันถึงอยู่ด้วยกันได้สุธีมันแรงกว่าโบอยู่คือมันเป็นคนติดเล่นเหมือนกันอยู่ด้วยกัน2 คนมันต่อยเตะกันในบ้านเป็นคนพูดไปเรื่อยเหมือนกันแต่สุธีอะเขาก็จะมีเซนส์คอมเมดี้เหมือนกันคือเขาจะรู้ว่าถ้าเขาตอบแบบนี้มันจะตลกเช่นโบถามเขาว่าสุธีเธอว่าใครสวยที่สุดสุธีตอบแม่แล้วเราเล่นอะไรต่อได้อะคือสุธีมันก็จะกวนโบกัดเขากัน เขาก็แย่เราด้วย กูไม่ได้ถามกูก็ไม่กล้ากับแม่เขาไงกูก็เลยปล่อยผ่าน โอเคแล้วฝั่งโบแค่หนึ่งอย่างได้แค่อย่างเดียว คือจะบอกนะเดี๋ยวกูมีมิวให้มึงแน่บิวคือเอาจริงนะถ้าสิ่งที่มันพูดมานะมันคือตัวบอสโบอ่ะอยู่กับแจ้ตั้งแต่ช่วงที่มันคบกับพี่นินแรกๆแจ้คือตัวบอส บอสยังไง เรื่องความสั่งความจัดแจงมันก็คือตัวบอสเหมือนกัน ฉันคือซีอีโอตัวน้อยไง มึงเงียบบางคนอาจจะเห็นแจ้ในเวอร์ชั่นที่มันดีเพราะว่ามันคบกันมา9 ปีแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นที่ ดีที่สุด สุกง่อมมันดีที่สุด ปานีปานอม เพราะว่าเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าอยู่ด้วยกันมา9 ปี แต่ช่วงแรก ช่วงเวลานั้นถ้าใครไปเซิร์ชใน TikTok ดิฉันมันทะเลาะกันฉ่ำค่ะ จุกๆ และนี่จะเป็นคนที่ไม่เข้าหาก่อนเลยค่ะ ไม่หยุดอย่ามายุ่ง แล้วพี่อันหนึ่งก็จะงอถูกไหม พี่นึงก็จะง้อแต่ว่าเนี่ยก็จะเป็นแม่สื่อแม่ช้าเพราะว่ากูเป็นแม่สื่อกูเป็นแม่สื่อแม่ช้า ก็เราจะบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นกาว กูเป็นกาว มึงเป็นกาวดักหนู กูเป็นกาว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือแจ้เวลามันโกรธมันโกรธแรงนะ คือแม่งเหมือนคนที่ถ้าเราไปแตะต้องมันแล้วเราจะโดนช็อตกันคือมันเป็นคนโกรธน่ากลัวมาก แล้วพี่ธนินอ่ะเขาก็จะรู้ตัวว่าถ้าแจ้โกรธอ่ะแต่ก่อนเขาก็จะมีเถียงบ้างหลังๆอ่ะเขาก็เงียบเพราะเขารู้ไงว่าเถียงไปมันไม่ได้อะไรเขาแพ้อยู่ดีฉันก็จะเป็นฟิลว่าแน่โกรธกัน คือทำให้ไม่ดีกัน แล้วพี่ธนินเขาก็จะมีช่องทางในการเข้ามากอดแจ้ถ้าจะเอาฟุตบอกนะคะมีนะคะแจ้ทะเลาะกับพี่นินอยู่แล้วทำเป็นเลยตึ้งพี่นินยิ้มแล้วว่าพอกูเข้ามาได้โอกาสเลยอยากให้เขากอดน้องเบนอยากให้เขากอด อาจจะอยู่จริงไหมว่าเขาก็เป็นกาวที่ดีให้เธอ เรียกว่ามันเอาคอนเทนต์ดีกว่า มันเหมื แห อนกับ มมันก็เป็นผลพลอยได้ในใจอะกูก็อยากเป็นกาวแต่กูอะแค่ผลพลอยได้มันคือยอดวิวเฉย เรื่องคลิปเป็นเบอร์รอง เป็นเบอร์รอง ไม่หนึ่งขยายที่ดีกัน เอาจริงๆจะสงสารพี่นินมึงเงียบคือเอาเนี้ยสงสารเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีอะเรารู้เพราะเราเคยทะเลาะกับมันเวลาใครทะเลาะกับมันนะเราต้องหาพวกอย่างเวลาโบทะเลาะกับมันอะโบต้องเอาเฮียเข้าไปด้วยอะไรแบบเนี้ย เข้าใจ อย่างเวลาแบบ มันอาจจะเป็น
เป็นความคิดโบก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วบิวอะไม่ได้เป็นคนที่แบบโกรธไปเรื่อยไปเปื่อยนะสมมติอย่างธนินอย่างเงี้ยจะเป็นเรื่องที่แบบว่าบิวเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเตือนใครเยอะแบบรู้สึกว่า อย่าให้พูดหลายรอบ เป็นผู้ใหญ่แล้วจุดอ่อนของธนินอะเป็นคนขี้ลืมไงบอกครั้งที่ 1ทำงานยังครั้งที่ 2ครั้งที่ 3ครั้งที่ 4มันเลยว่าทะเลาะกันแต่ละทีมันเลยใหญ่ใช่เพราะว่ามันเป็นการสะสมที่แบบบอก1ครั้ง2ครั้ง3 บอกหลายรอบแล้ว หรือเราบอกสั่งงานไป5อย่างแล้วได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยกับการเหมือนพี่น้องอย่างเงี้ยมันก็จะมีจุดที่แบบเฮ้ยเรารู้ว่าอันเนี้ยเราเล่นแต่ถ้าอันไหนที่เราจริงจังหรือว่าเป็นงานของเราอย่างเงี้ยสมมติเอาง่ายๆนะเวลาถ่ายงานอย่างเงี้ยแล้วติดเล่นกันไงแล้วเตือน1 2 3แล้วไม่ฟังเงี้ยคือแบบไม่ไหวแล้วแบบเฮ้ยไม่ทำงานแล้วเลยทั้งคู่เลยพากันมาทั้งคู่ บางทีเราก็ปรับที่ตัวเองบ้างก็พยายามไม่เล่นเยอะมากแต่หลังๆพอเจอเฮียมันก็อดใจไม่ไหวเพราะว่าแม่งติดเล่นทั้งคู่ อยากเล่น เข้าใจ อยากเล่น แล้วเล่นน่ะมันไม่ได้เล่นเหมือนพี่น้องปกติทั่วไปคนนึงจะ40อีกคนนึงจะ30มันเล่นยังไงมันเล่นเอาอมน้ำบ้วนใส่หน้ากันมันถ่ายงานได้ไหมมันเอาแบบสมมติลูกค้าแม่งคือสกินแคร์ โทษนะบิวมึงคือตัวส่งเสริมเลยเดี๋ยวไปดูตัวอย่างคลิปที่มันจะออกนะคือแรกๆมันก็ไม่ร่วมเหมือนตัวเองเป็นพี่ใหญ่แต่ในใจมันน่ะก็มีความเป็นเด็กมันก็อยากเล่นมันทำเป็นคลิปลุกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ เราคิดออกไปไงสรุป มันก็ร่วมด้วย คลิปออกมามันก็สนุกไงมันก็ผลพลอยได้คือคอนเทนต์ มันก็สนุก แต่มันก็ต้อง แต่บาง ตี อั กัน น มันเป็นลูกค้าที่เครียดมันก็จะเครียดไงว่าแบบไม่เสร็จสักที คือเราเป็นคนที่ชอบมองหาโอกาสในสิ่งที่มันเป็นโอกาสไม่ได้เช่น สมมติว่าถ้าเขาตีกันใช่ไหมเวลามันจะสูญเสียไปเลยเพราะว่าเรานั่งมองเมื่อไหร่มันจะเลิกตีกันเราก็เลยคิดว่าช่วงเวลาเนี้ยถ่ายคลิปเลยแล้วกันไหนๆถ่ายได้อีกคลิปนึง เขาเรียกว่าการหา อุ้ยพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ต้อง แต่นั้นนี่แค่ข้อแรกนะคะ เดือดมากวันนี้รถเดือด เจ๊บิวเปิดมาเลยฮะแล้วเจ๊บิวเปิดก่อนเลย คำถามข้อที่ เดือนเลยแหละเรื่องที่ถ้าต้องแข่งกันแล้วคิดว่าอีกฝ่ายจะแพ้เราเรื่องอะไร มันมีหลายอันนะดิ นี่ไงมีหลายอัน ใช่ตอนแรกกูคิดว่าจะถนอมน้ำใจมึงยังไงดี มึงจะมาถนอมทำไม กูพูดตรง มึง ๆ เห็นเขาใส่ชุดไหมเนี่ย ยังไงต้องมอง ถ้าแพ้นะน่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน อุ้ย มันเปิดมาดีว่ะ เรื่องการทำงาน เพราะว่าน้องเรายังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการทำงาน เอาแพ้นี่ว่ะคุณนึกว่าชมมันเปิดมาดีว่ะ หนึ่งเลยคือน้องเราพูดตรงๆนะว่ามันสมาธิสั้นมันจดจ่อกับอะไรไม่ค่อยได้ คือมันเหมาะกับการทำอินฟูสุดๆคือเอาตรงๆว่าทำบุญทำทานเนี่ยมันก็คือความสบายใจนะคือเราก็พยายามแบบอ่านหนังสือไหมไปทำบุญกันไหมพยายามมาชวนเขามันบอกว่าถ้าให้มันนั่งสมาธิให้มันไปตายดีกว่า ทำไมอะโบ กูนั่งไม่ได้กูสมาธิสั้นมันมันเป็นยังไง ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนานๆจะตาย คือแสดงว่าไม่อยากอยู่นิ่งจริง ก็รู้สึกว่าพอเรานิ่งคนอื่นเขาไปกันถึงไหนแล้ว เขาบอกว่าเขาเก่งกว่าคุณเรื่องทำงาน คุณเก่งกว่าเขาเรื่องอะไร ความสุข อุ้ย โบไม่ได้บอกว่ามันมีความสุขน้อยกว่าโบนะแต่โบแค่รู้สึกว่าโบเก่งในเรื่องของการปล่อยวางเรื่องปล่อยวางโอเค ขอพี่นินขึ้นมาด้วยได้ไหมครับ ไม่ได้ เราอธิบาย เพ เขา ราะว่า ว่า ไม่กูเปลี่ยนเรื่องดีกว่า ไม่มึงคิดอะไร กูก็ไม่ค่อยปล่อ รู้ ย ป่าวว่าความสุขกับการปล่อยวางไม่ได้ มันไม่ใช่ หัวใจ มันไม่ใช่ไอโบเลย ไม่ใช่เลย ไอโบให้คิดว่าอย่าไปกลัว การเข้ากับคนอื่นง่าย ไม่ใช่อันนี้กูเห็นด้วย อันนี้เมื่อกี้ลืมจริงๆก็แค่คิดว่าปล่อยวางแต่ก็โอ้ก็ไม่ได้ปล่อย ถ้ามือโบเขาบอกว่าก้อนหินก้อนนั้นใช่ไหมสมมติถ้ามือโบมันถือก้อนหินเอาไว้คือเลือดไหลแบบ10 เฮ้ยมึงเงียบดิ มันไม่ค่อยปล่อยอะไร คือเอาจริงอ่ะคือเป็นคนคิดเยอะมากจนพอแต่ถ้าพอแล้วจะลืมเลยงงไหม ไม่งง ก็คือถ้าลืมแล้วลืมเลย แต่ว่าเป็นคนคิดเยอะก่อนอยู่กับมันนานหน่อยแต่ถ้าถามว่าข้อดีของตัวเองที่ดีกว่าคนนี้คือเข้ากับคนอื่นง่าย จริงๆอ่ะเราชอบอยู่คนเดียวรู้ปะเราเป็นคนที่มึงเงียบไปเสื้อเขียว กำลังงงว่ามึงเป็นคนแบบไหนวะ กูชอบอยู่คนเดียว มึงเป็นสมาธิสั้น มึงไม่มีทางรู้เพราะมึงไม่ใช่ตัวกูคือเป็นคนชอบอยู่คนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเข้ากับจะไปหาคนอื่นอ่ะเราก็จะเซตใหม่ว่าวันนี้เราจะออกไปหาคนอื่นเพราะฉะนั้นพอเจอปุ๊บเราก็จะแบบคุยได้เลยแต่ยังแจ้อย่างเงี้ยมันจะไม่กล้าทักมันจะเป็นคนเอาเนี่ยเป็นสะพานตลอดมึงฟังแวงไปไหนก็ไปกับ ยัง กู ไม่ทันได้อย่างไรเลย ไม่ใช่กูร้อนตัวเสื้อเขียวคือเนี่ยเวลาไปไหนอ่ะมันจะบอกว่าไอ้โบมึงไปไอ้คนนั้นตลกว่ะมึงเอาดิมึงเข้าไปทักเขาดิเราจะเป็นสะพานได้เพราะว่าเราสามารถฟลิปแล้วเราอ่ะทำความรู้จักได้เลย ตอนนี้เขาเก่งกว่าเรื่องจริง แต่ว่าต่างคนต่างยอมรับนะเรื่องนี้ ใช่ยอมรับ แล้วก็คืออยู่ด้วยกันเนี่ยคือส่งเสริมกัน ข้อต่อไป ข้อสุดท้ายหน่อยมา ถ้าต้องเล่นละครกันคิดว่าบทอะไรที่อีกฝ่ายจะเล่นได้ดีโอ้โห เป็นตัวละครแบบไหน กูเป็นได้ทุกตัว
มึงเป็นนางเอกได้เหรอ กูเป็นได้ทุกตัวมึงนางเอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาร้องไห้อย่างเดียวเป็นอะไร ไอ้ลุ อะ งลองเป็นนางเอกดิกูเล่น1 2 3 1 2 3 action สวัสดีค่ะ คิดว่านั่งรถคันนี้ได้อ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรตอบสิ นางเอก ก็เขาให้ขึ้นมา เธอมันไม่สมควรได้นั่งรถคันเนี้ยบอกตรงนู่นซาเล้งนู่นไปนั่งซาเล้งคัน เป็นนางเอก เป็นนางเอกที่ไม่ยอม แล้วทำไมฉันจะต้องไปนั่งซาเล้งเหมาะกว่าแกต้องเยอะ และคิดว่าย้อมผมแบบเนี้ยสวยเหรอ ฉันสวยกว่าแกอีเสื้อเขียว เห็นไหมแล้วถ้าเจวิวเล่นอ่ะ เจ๊ชอบได้เป็นตัวร้ายว่ะ มึงเล่นเป็นตัวร้ายเพราะมึงสนุกเฉยๆมึงอยากด่าเฉยๆมึงอยากด่าเฉยๆค่ะ ไหนเจ๊ลองเล่นเป็นนางเอก โอ้วันนี้อากาศดีจังหน้าเป็นอะไรเหรอหน้าเป็นอะไรเหรอ กูเชื่อแล้วว่า คิดหมดคิดหมดไม่ออก อยากรู้สมมติว่าถ้าต้องเล่นเป็นนางร้ายทั้งคู่ อ๋อ นางร้ายที่สุดเรื่องอะไร เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ติดดราม่าด่าได้หมด จริงปะเนี่ยร้ายเรื่องด่า คือด่าเก่งมากเป็นคนพูดไม่คิดไงก็อย่างที่บอกเป็นคนพูดไม่คิดแล้วถ้าอยู่ในสังคมแต่ก่อนนี่คือตายนะ เราอะเพิ่งมาเข้าใจในสมัยนี้ว่าทำไมเราไม่ควรที่จะพูดจาอะไรแล้วเราไม่คิดเข้าใจปะเพราะบางทีเราพูดอะเราไม่ได้รู้สึก แต่ไอคนโดนอะมันรู้สึกแล้วพอเรามาคิดตามเราแบบกูพูดคำนั้นออกไปได้ยังไงวะเข้าใจปะเพราะว่าบางทีอะคนเราไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะทำร้ายกันแต่เราแค่พูดเพื่อความเอาสนุกแต่พอเราพูดไปแล้วอะเราลืมว่าอีกคนนึงที่มันฟังอะมันจะรู้สึกยังไงจริงๆ แต่บางทีละครก็คือสะท้อนชีวิตจริงงั้นเรามาลองเล่นกันไหม เอางี้เหตุการณ์2 คนจะทะเลาะกันนะคุณโบจับได้ว่าคุณบิวเนี่ยแอบเอาเรื่องของคุณไปเล่าให้คนอื่นฟัง สารแหน่ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมเรื่องของฉันคือเรื่องของฉัน เร็วเก่งมาก ทำไมถึงเอาเรื่องของฉันเอาความไว้ใจของฉันไปบอกคนอื่น มีหลักฐานไหมว่าฉันพูดอะเอาเขาว่าสารแหน่ไปใช้กับตัวเองเถอะ อุ้ยแรงอ่ะแรงอ่ะมันมีหน้าของมันอยู่แล้วอยากด่าคำหยาบอ่ะ 2 คนเนี้ยเล่นได้เลยทันทีด้วยใช่ดีเลยอะแต่ฉันรู้สึกว่าดีเลยอะคาแรคเตอร์นางร้ายเขาคนละแบบคนเนี้ยเขาจะเป็นร้ายแบบเหมือนแบบปากร้ายปากร้าย แบด แต่ว่านี่ด่าเจ็บนะนี่มันเหมือนแบบกรีดแทงเข้าไป หรือว่าเป็นบทแบบรักไหม บทรัก บทรักได้ไหม บทรักกัน แบบเป็นพี่น้องที่รักกันเนาะ เป็นพี่น้องที่รักกัน มีเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกมียาวางอยู่บนโต๊ะนะอย่าลืมกินด้วยล่ะไอเสื้อเขียวย าอะไรเหรอน้องสาวพี่ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้า เหมือนมากเฮ้ยแต่เขาคิดกันเร็วมาก จริงเหมือนคู่นี้เขาเป็นคู่แบบไม่ได้สวีทอะไม่ใช่สวีททอล์กอะเป็นแบบ โนอย่าเลย ไม่ใช่ แต่มันมีเซสชั่นนั้นนะคะ จะบอกให้ในเรื่องของเรา จะอ้วก ไม่ต้องอ้วกฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ อะไรที่ทำให้เราแบบยังรักยังอบอุ่นกันทั้งที่เราด่ากันตลอดเลย จริงๆบอกว่าคนเรามีข้อดีข้อเสีย มันไม่มีใครเลยที่แบบดีร้อยไอ้อย่างเงี้ยมันก็มีข้อเสียอย่างแจ้มก็มีข้อเสียแล้วมันก็มีข้อดีในตัวของมันเองเนี้ยก็คือแบบปากร้ายแหละเป็นคนปากร้ายเป็นคนแบบงอนเก่งงอนนานงอนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่ดีมันก็เป็นคนซัพพอร์ตครอบครัวมากแล้วก็เป็นคนที่ถ้าแนะนำอะไรหรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะช่วยอะไรมันช่วยจริงๆ ปากคอแล้วเห็นปะ ไม่คอ ไม่ได้เลยถ้าพูดถึงพี่คนนี้คือ กูกลืนลงไปแล้ว เป็นพี่ที่รักมากแล้วก็ซึ้งมาก ก็เหมือนกันถ้ามันจะช่วยอะไรมันจะลงไปทั้งตัวจริงๆแบบตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้มันบาลานซ์กัน ข้อเสียมันเป็นข้อเล็กๆเนาะแต่ข้อดีมันยิ่งใหญ่กว่านั้น มันซัพพอร์ตกัน โอเคคือบางคนสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่น้องตีกันบางคนก็คือแบบแยกย้า แย ย กกันเลย แบบมันก็มีนะเว้ยแบบว่าไม่ยอมกันก็คือแบบแยกเลยแต่วิวรู้สึกว่าเคยคิดเหมือนกันนะเคยคุยกับธนินด้วยว่าไอ้โบอ่ะถ้ามันเป็นเพื่อนเราอ่ะกูเลิกคบมันไปแหละ เอาอีดอกเพื่อนของมึงดีมากเลย เพื่อนกูไม่เคยเลิกคบกูนะ จริง กูตกใจเลย อย่า อะ งนั้นว่าถ้าเป็นเพื่อนอ่ะคือเราเลิกคบไปแล้ว มึงก็ยังยืนยันคำเดิมกูมิ้วมึงได้ไหมกูมิ้วมึงเลยได้ไหมคำตอบนี้ คือด้วยความที่ว่าพอมันเป็นพี่น้องอ่ะมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตอ่ะที่มันแบบเจอเราในวันที่แย่ได้รับเราในวันที่เราไม่น่ารักได้หรือว่าเราก็รับเขาในวันที่เขาแบบนิสัยแย่มากๆได้คือแบบดิว่าสุดท้าย มึงจบมึงเอาดีๆเอาดี ไม่กูไม่เอาดีไม่เอาไม่ดีกูเลยเอาจากใจคือต้องบอกว่าอะไรที่ทำให้มันยังอยู่ทุกวันนี้ได้ใช่ปะมันคือความไม่ดีความดีความสุขความทุกข์
ความแย่ความดีความเลวอ่ะมันคือบาลานซ์เว้ย กูว่าที่มึงพูดมามันดูเลวมันไม่บาลานซ์เลย มึงฟังเลยกูมิวมึงแล้ว โอเค อุ้ย รู้สึกว่าคนเราอ่ะคบกันนะมันไม่ใช่มีความสุขอย่างเดียวพากันไปกินอย่างเดียวพากันมีความสุขอย่างเดียวเจริญกันอย่างเดียวแต่มันต้องมีความแบบแย่ทุกข์ไปด้วยกันสุขไปด้วยกันทะเลาะกันมันคือรสชาติชีวิตอ่ะคือบางคนอ่ะในโซเชียลเขาจะเห็นว่าแบบหุยนี่คือครอบครัวในฝันของฉันเลยคือบิวจะบอกว่าครอบครัวบิวอ่ะแม่งคือแบบทะเลาะกันไม่มีทุกรสชาติทุกรสชาติมันคือทะเลาะกันตีกันดีกันกินข้าวกันหรือบางทีแบบหลังกล้องอย่างเงี้ยมันคือบางทีเราทะเลาะกันหนักมากอะไรเงี้ยมันมีเหมือนทุกคน มีหมด เว้ย มีหมด ฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่ครอบครัวในฝันเว้ยแต่มันคือแบบครอบครัวที่มันอยู่บนความเป็นจริงอ่ะคือแม่งแบบตื่นมาก็ตีกันได้ทำงานก็ตีกันได้ เรื่องเงินแม่งก็ทะเลาะกันได้ แต่สุดท้ายอ่ะที่ความสัมพันธ์เราอ่ะมันไม่เคยหายกันไปไหนเลยหรือว่ามันยังอยู่ด้วยกันได้ยังอยู่หมู่บ้านเดียวกันได้มันคือ เรารู้ว่าระยะห่างเราประมาณนี้เหมือนโบรู้จังหวะบิวรู้จังหวะโบการบริหารแบบบาลานซ์ทั้งหมดความสัมพันธ์รอบข้างอ่ะมันเลยทำให้เราอ่ะคบกันได้เหมือนจริงๆบ้านนี้เขา embrace กันเนาะ ใช่ หรือว่า ใช่ คือยูจะด่ากันแต่ยูก็แบบยอมรับสิ่งนั้นของ ใช่ กันและ ใช่ กัน ใช่แล้วก็เสียของกันและกันได้อ่ะใช่ ต่อไปเราจะให้พูดถึงข้อดีของกันละกัน ข้อแรกอะไรที่คุณชื่นชมในตัวอีกคนหนึ่ง ที่สุด1 ข้อ ก็น่าจะต้องเรื่องการทำงานแหละเป็นคนทำงานเก่ง ชอบบุกเบิกอะไรใหม่ๆ มันก็เลยทำให้ครอบครัวได้ไปกับเขาด้วย แจ้ อ่ะ งชื่นชมอะไร ที่อะไรดีมันตอบสั้นมาก พอ ตอบอีกได้ปะ แต่มันกระชับดี แล้วมันดีไหมล่ะมึง แต่ถ้าด่ากูมึงด่าได้10 วันยังไม่จบเลย มี3 ข้อ กู แจ้ง มีคู่ค่ามึงไม่ต้องตอบ สิ่งที่ชื่นชมเลยนะแล้วแบบเป็นคาแรคเตอร์ของเขาที่หาได้ยากเลยนะแม่งคือความสดใสเว้ย มันเป็นความสดใสมากมันไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะทุกคนรอบข้างจะสนุกเพราะมัน ต่อให้มันไม่อยากจะเมาอะมันก็จะดื่มเพื่อให้ทุกคนสนุก ใช่ ใช่ สดใสกว่า ข้อ 2 ข้อ ดีละดีละ 2ชื่นชอบอะไรในตัวอีกคน ชื่นชอบน่าจะเป็นแบบ energy บางอย่างที่แบบมันเป็น good energy good energy ก็แบบเป็น energy ที่มันทำได้ยังไงมันตื่น แต่ก่อนอ่ะมันก็โตมากับเราอ่ะมันก็ไม่ได้มีวินัยขนาดนั้นนะแต่พอโตมาอ่ะเขาก็เปลี่ยนตัวเองได้มันเป็น energy ดีๆ ไม่ว่ามันจะนอนดึกแค่ไหนมันจะตื่น7 โมงมันจะตื่น6 โมงเพื่อจะรักษาคุณภาพอะไรของมันก็ไม่รู้ในชีวิตมันอ่ะคือแบบอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็นอนพร้อมมันอ่ะแต่เราตื่นที10 โมงเงี้ยไม่ตื่นคือเราไม่ตื่น มันก็เป็นคนที่energy อย่างเงี้ยดี ถ้าชื่นชอบนะเป็นสิ่งที่แบบมันว่ามนุษยสัมพันธ์ดีอะเข้าใจไหมแบบ เขา ว่า เป็นคนเฟรนลี่ เข้ากับคนง่ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นสกิลที่ทุกคนมีเยอะนึกออกปะ ท้ายสุดท้ายของจริง อันนี้อยากให้มองหน้ากันเพราะนี่เป็นการบอกมองหน้ากันหน่อยกูจะอ้วกง่ายมากเป็นห่วงอะไรอีกคนหนึ่งที่สุด เฮ้ยมองหน้ามันลึกเกิน เป็นห่วงหรือขอบคุณอะไรอีกคนหนึ่ง เป็นห่วงอะไรที่สุดหรอ หรือขอบคุณอะไรในตัวเขาที่สุดอะไร มัน ก็ เก่ง ได้ ตา ไม่ร้อง เป็นห่วงอะไรที่สุดหรอสิ่งที่จะให้เป็นห่วงโบที่สุดก็คือ น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เอาแล้ว เพราะว่าเรื่องการกินโบทำคลิปกิน บางทีโบก็บอกคนอื่นไปเรื่อยว่าแบบโบจะลดน้ำหนักโบจะกินอาหาร ทำไม่ได้ โบทำไม่ได้แล้วโบก็พูดไปเรื่อยให้คนอื่นเข้าใจว่าแบบโบทำได้ อย่างล่าสุดอย่างเงี้ยมีสายรายงานว่าเขาสั่งอาหารคีนไว้ประมาณ1 อาทิตย์เขากินไปได้แค่2 วันเขาก็เลิกแล้วใช่เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรเราทำหยุดเขาก็จะอยู่เลข3แล้วก็ทำคลิปกินตลอดอะไรอย่างงี้แล้วก็สิ่งที่เขากินก็คือหม่าล่าน้ำมันเยอะๆแล้วก็กินพริกเยอะมากเป็นห่วงสุขภาพของน้องสาวว่าแบบโกอยู่กับเราไม่ได้ไม่นาน ว้ายจะอ้วกอ่ะ อยู่กับพี่มาตั้งนานลูก เราเธออะเธออยากขอบคุณหรือเป็นห่วงไหม จริง ๆ ชีวิตมึงไม่ได้เป็นห่วงเอ้ามันเป็นคนจัดการชีวิตตัวเองได้ดี หรือขอบคุณไปได้ เขา ไหม เลิกกันแล้วเขาเลิกกัน แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่า ขอบตาถึง เอาแล้ว มองหน้ากันนะ ยิ้มไอ้โบหมดไอ้โบหาเพื่อนตา เป็นคนเซนซิทีฟ ไปเลยอ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆอย่าง ไม่มองหน้าเลย เสียงกูสั่น เอาเร็ว กูทำไม่ได้อ่ะ พูด ทำได้โบทำได้เลย เดี๋ยววันหนึงไม่มีแจ้ไม่ได้พูดแบบ อุ้ย นี้ ด นะ อก โอ้ย มันก็มีทั้งดีบ้างมันไม่ดีบ้าง สู้เขา ไอ้โบมันเซนซิทีฟกว่า ลองแบบจัดการเลย มึงไม่ดีมึงพูดถึงกูเก่งมากเลย กูก็พูดไปไงเดี๋ยวกูร้องไห้ไง ด่ากันแต่ก็รักกัน ก็มีเลิฟมันก็มีด่าแต่แบบ ใช่
แต่กูก็จริงใจกับมึงนะถึงว่าแบบมันชอบมันกลัวคิดว่าแบบว่าเราไปเรื่อยไงแต่บางทีอ่ะเราก็ใช้ชีวิตได้ก็เข้าใจว่าบางทีมันก็เป็นห่วงชีวิตเราว่าเราแบบเละเทะลุงตุงนังแต่ก็บอกว่าทุกวันนี้ชีวิตก็ดี เพราะว่าก็มีมันนี่แหละที่แบบคอยไอ้เหี้ยโอ้สงสารเลยที่แบบว่าแต่ก่อนไงแบบว่าโตมาด้วยตีนมันอ่ะหมายถึงว่าด้วยปากมันอ่ะก็พอโตขึ้นอ่ะก็อย่างที่บอกแต่ก่อนเราจะทะเลาะกันบ่อยแต่พอโตมาก็รู้ว่าแบบแม่เป็นคนปากร้ายแต่หลายๆอย่างที่เป็นมันอ่ะมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นบางอย่างมันก็พูดถูกแต่เราก็จะจึกในใจอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะน้องก็จะชอบคิดนะแล้วเราอะไรวัยเด็กอย่างเงี้ยมันจะชอบจำว่าแบบเราเป็นคนปากร้ายเราเป็นคนพูดแรงอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกโบเอาไว้นะว่าบางทีอ่ะสิ่งที่เจ๊พูดอ่ะในชีวิตอ่ะมันไม่มีใครกล้าพูดกับโบแบบนี้แน่นอนเว้ยเพราะว่าเจ๊พูดอ่ะเพราะว่าเจ๊หวังดีมีใครกล้าพูดกับมึงไหมว่าแบบมึงแม่งพูดไปเรื่อยไม่ทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะน้ำตาแบบไหลกูกลับเลยอ่ะหมายถึงว่า เฮียเราพูดแล้วไม่ซื้อ ไม่หมายถึงว่าบางทีเราไม่ได้แบบอยู่ดีก็จะไปด่าเขาเราก็เหมือนเป็นแม่คนนึงของมัน หลังๆเริ่มไม่ทำแล้วเพราะว่ารำคาญที่มันพูด มันเข้า เดี๋ยวพอทำแล้ว ขวา เดี๋ยวพอทำแล้วเดี๋ยวมันคิดว่านี่ไงเพราะกูพูดไงมึงเลยทำอย่างเงี้ยหลังๆอยากเอาชนะมันไม่ทำแล้ว แต่ก็อยากให้มันรู้ว่าแจ้หรือว่าพี่คนเนี้ยหวังดีกับมึงที่สุด ปรับนิดนึงคำพูดมึงอ่ะ เพราะว่าเวลาเราช่วยมันเราไม่ได้อะไรจากมันไงเข้าใจปะไม่เคยได้อะไรจากมันเหนื่อยด้วยซ้ำแต่ว่าสิ่งที่เราให้เขาไปอ่ะเราให้เพราะว่าโบเป็นคนเดียวที่สมควรได้รับเพราะว่าแจ้มีน้องสาวคนเดียว โอ้ยแม่ จบดี เฮ้ยจบดีจริงว่ะเจ๊คือความรักของบ้านเนี้ยอาจจะตีกันบ้างอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายอะตีว่าทุกคนรับรู้ได้ว่าครอบครัวเนี้ยมันซัพพอร์ตกันจริงๆผสม เจ้ามันจะมีเป็นเหมือนแบบคำทายว่าถ้าลงรถคันนี้ไปสองคนเนี่ยอยากไปทำอะไรกัน ระหว่างจับมือกอดหอมแก้ม เลือกได้อย่างหนึ่ง เลือกได้หนึ่งอย่าง ไม่ ไม่ ละ ละ ชันกระชับมิตร จะให้พูดพร้อมกันดูว่าตรงกันไหม หนึ่งสองสามถ้าราคาสั่งขึ้นรถมาจะพาไป จับมือ จบ จับมือกัน เดี๋ยวจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย จับมือเอ้ย ไม่เคยจับมือ กูไม่อยากจับมือ จับมือ จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับต้องจับเร็วรายการนี้ต้องจับ ครู เดี๋ยวทำให้มันจบ อุ้ยถ้าทำให้มันจบไม่ต้องนะต้องเอาแต่ความรู้สึก โอ้ย เอาความรู้สึก จับมือจับมือ แล้วดูมึงทำอย่างงี้กูจะทำจากความรู้สึกไงมึงก็ไม่ ไม่ลง เอาเร็วๆเอาเร็วๆเนี่ยดูมันดิ เอาจับดีๆเลยจับดี ห้ามพูดว่าทำให้มันจบต้องทำแต่ความรู้สึก รู้แล้วใจมึงก็รู้สึกดีกับกูมากวิว ๆแล้วเขาพูด จับมือ อะไรมาแล้วเขาไม่มองหน้าจริงเหรอเขาก็ขี้เขินเหรอไอเนี่ยโอ้ยน่ารักเอ็นดูอ่ะ ไปได้กัน น่ารักอ่ะ สองคนฝากทุกอย่างของตัวเองได้หมดเลยค่ะ ฝากได้หมดเลย ค่ะบิววราพรนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะบิววราพรนะคะ ดึ แล้ว ง ก็บอลนาน่าและบอนนี่เจลลี่ค่ะ บอนนี่เจลลี่ ก็โบกัญญารัตน์นะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ แค่นั้นเลยจริงๆขอบคุณค่ะ สองคนไม่น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ อยากให้ธนาคารใครมาขึ้นอีกคอมเมนต์มาเลยจ้าคนละจ้า subscribe ไปแล้วบ้าย บาย